แมคคารีนซินนาคือชื่อรถคันนี้เธอเป็นรถสปอร์ตที่ราคาแพงที่สุดในโลกคันหนึ่งและบริษัทที่สร้างรถคันนี้อยู่ที่สหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้สร้างมากมายอะไรคุณต้องสั่งนานนับเป็นปีทีเดียวแมคคาน่ารถคันนี้ต้องสั่งตรงจากแมคคาน่าออโตโมทีฟเครื่องยนต์4 Turbo Engine Charge V8 Price ของเธอ837,000 US ดอลลาร์นะครับนี่คือราคาเริ่มต้นถ้าอยากจะให้มันเฟี้ยวยิ่งกว่าก็คงจะมีอะไรที่จะต้องสร้างเข้าไปอีกไปสืบถามกันได้ที่บริษัท McCarina Automotive USA นะฮะสวัสดีครับ Chevrolet Corvette CR1 Corvette เป็นของบริษัท Chevrolet นี่ก็เป็นรถที่สร้างมานานต่อเนื่องกันมานานหลายปีหลายสิบปีทีเดียวจนรุ่นเก่าเป็นคอลเลกชันไปหมดโคเวตคันนี้ก็เป็นคันที่สร้างมาใหม่ที่สุดและมีอะไรดีๆมากมายกว่าของเก่าในเรื่องเครื่องยนต์ Supercharged Engine G2 Lit เครื่องยนต์ V8 จะมีกำลังถึง750กำลังม้าและมี715 lb ที่จะพารถวิ่งไปได้ในท็อปสปีดที่เซตไว้ถึง212 mph และเครื่องเคลื่อนอย่างเร็วจาก0ถึง60 mph ภายใน 2.85 วินาทีเครื่องยนต์8สูบรถโคเวตคันนี้เป็นรถที่เร็วที่สุดเท่าที่เคยสร้างมานะครับมาสั่งได้ที่บริษัทเชฟโรเลตดีลเลอร์สหรัฐอเมริกามีทุกคนทุกแห่งได้เลยคงจะเก๋ไก๋เทียวถ้าขับในเมืองไทยกรุงเทพเชียงใหม่ผีสางนางไม้คงไม่กล้ามาขวางเชิญเลยนะฮะ Aston Martin Walklite หรือมีชื่อเล่นว่า Nebula เป็นรถแข่งก็ได้รับรางวัลมาแล้วมากมายเช่น Red Bull Racing เธอมีกำลังความเร็วสูงมาก6 point litre เธอมีเครื่องยนต์ที่ใหญ่มาก V12 ไม่ใช่ V8 เครื่องเครื่องยนต์ของเธอแรงแข็งเธอวิ่งได้เร็วที่สุดในโลก 1,130 แรงม้าคือแรงที่เธอมี 664 pound-torque เธอวิ่งได้ถึง 250 mph และความเร็วของเธอจาก0ถึง60 mph ในเวลา 25 วินาที เธอไม่ส่งกันไปเลยที่อังกฤษราคาเท่าไหร่ไปถามต่อรองกันเองก็แล้วกันเถิดโบกัตตี้ไชรอนเอชเครื่องยนต์ขนาดกลางมี2 ที่นั่งเป็นรถแบบสปอร์ต
ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกคันหนึ่งมาร์เก็ตตี้นี้สร้างมานานแล้วเป็นรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นหลายสิบปีแล้ว50-60 ปีมั้งก็ยังสร้างต่อกันมาจนถึงเดี๋ยวนี้เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกว่าเป็นรถที่เลิศที่สุดในรถสปอร์ตแถมรถที่เป็นแอนติกแล้วยังขายได้คันละเป็นหลายล้านเหรียญทีเดียวโรงงานอยู่ที่มูแซมประเทศฝรั่งเศสเธอวิ่งเร็วมากไมล์304 mph ต่อ1 ชั่วโมงรถบูกัตตี้ไชรอนนี้เปิดตัวครั้งแรกที่กรุงเจนีวามอเตอร์โชว์ในปี 2016ยังเป็นรถคอนเซปต์อยู่ให้ชมเท่านั้นตอนนี้ขายแล้วมาหลายปีไปซื้อได้เลยที่กรุงปารีสฝรั่งเศสราคาของเธอ2,298,000 เหรียญสหรัฐอเมริกานะฮะ